คุณผู้ชมครับไปตามเรื่องของน้องมาวินหน่อยนะครับหลังจากที่พลัดตกจากเจ็ตสกีแล้วก็จมหายไปในเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องนะครับมีเพื่อนๆมีรุ่นพี่ไปร่วมงานกันเยอะแล้วก็หลายคนบวชหน้าไฟให้น้องด้วยนะครับบรรยากาศที่เมนวัดศาลาแดงเขตบางแคครับกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับเมื่อนายวิวัฒน์เนตรเดชาหรือว่าช่างโลสาย5อายุ39ปีอดีตนักแข่งรถพร้อมด้วยนางสาวเกศราเฟื่องฟูหรือว่าคุณเก๋อายุ37ปีคุณพ่อคุณแม่น้องมาวินนะครับนำร่างลูกชายคือนายมาวินเนตรเดชาหรือว่าน้องมาวินอายุ18ปีน้องเป็นนักแข่งรถดาวรุ่งเสียชีวิตจากการพลัดตกเจ็ตสกีที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีมาทำพิธีชาปนกิจนะครับคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาเลยครับแล้วก็บรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็คนที่รู้จักคุ้นเคยกันในวงการแข่งรถก็มาร่วมไว้อาลัยกันแน่นวัดเลยนะครับเมื่อวานนี้มีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องของน้องมาวินเป็น10คนเลยครับร่วมบวชหน้าไฟอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณน้องมาวินสัมภาษณ์เพื่อนๆนะครับแน่นอนทุกคนเสียใจส่วนทางด้านนายมิตรพงษ์คงสวัสดิ์อายุ25ปีครับหนึ่งในรุ่นพี่คนสนิทที่เขาไปเที่ยวแพวันเกิดเหตุด้วยกันบอกว่าทุกคนยังไม่ลืมภาพความทรงจำดีๆที่น้องมาวินเคยสร้างไว้ให้ดีใจที่ได้มารู้จักกับน้องมาวินและก็รู้สึกยินดีแทนน้องที่มีเพื่อนฝูงมาร่วมส่งดวงวิญญาณอย่างมากมายจากนี้ไปขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีในขณะเดียวกันด้วยความเคารพครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่เบียร์หรือว่านายทรงพลสุขสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านป้อมพระนครศรีอยุธยาแกเป็นหนึ่งในทีมค้นหาร่างน้องมาวินด้วยเมื่อวานนี้แกไปแก้บนครับคุณผู้ชมครับพาภรรยาคือนางสาวพรพิมลสุขฉีวันผู้ใหญ่บ้านหมู่5เอาดอกกุหลาบแดง999ดอกไปถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณสูง3เมตร9เซนติเมตรที่วัดโพกบเจ้านะครับที่บางบานแล้วก็นำแตรวงแล้วก็นางรำมารำแก้บนถวายรอบโบสถ์9รอบด้วยหลังจากก่อนหน้านี้เคยนำเสนอข่าวไปคือผู้ใหญ่เบียร์เนี่ยเขารับโชคถูกรางวัลที่1นะครับงวดวันที่1พฤศจิกายนไป1ใบรับเงินไป6ล้านบาทแล้วก่อนหน้านี้ทางภรรยามาขอโชคขอลาภไว้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณบอกถ้าได้เงินแสนเงินล้านจะจัดแตรวงมาถวายก็นี่นะฮะบรรยากาศอีกที่หนึ่งหลังแก้บนเสร็จผู้ใหญ่เบียร์ก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆ นะครับบอกว่ารอบนี้ก็หาซื้อเลขฝาโลงน้องมาวินเลขวันที่พบร่างน้องมาวินไปจนถึงเลขเรือที่ออกไปหาน้องมาวินด้วยแล้วก็อื่นๆนะครับแล้วแต่ดวงครับข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง